ในปี 1977 นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างที่มนุษย์เคยเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตพวกเขาส่งยานดำน้ำอัลวินลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิกลึกลงไป 2,500 เมตรในที่ที่ไม่ควรมีอะไรมีชีวิตอยู่ได้ไม่มีแสงไม่มีพืชไม่มีออกซิเจนจากดวงอาทิตย์ความดันมหาศาลบดขยี้ทุกอย่างแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หนังสือเรียนชีววิทยาทั้งโลกต้องเขียนใหม่ก้นทะเลที่ควรจะว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหนอนท่อยักษ์สีแดงสูง2 เมตรปูตาบอดสีขาวกุ้งที่มีตาอยู่บนหลังพวกมันไม่ต้องการดวงอาทิตย์ไม่ต้องการแสงมันกินพลังงานจากโลกจากปล่องน้ำพุร้อนที่พ่นสารเคมีออกมาจากใต้เปลือกโลกและที่บ้าที่สุดนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าที่นี่อาจเป็นจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตแรกบนโลกไม่ใช่ผิวน้ำไม่ใช่บ่อตมแต่เป็นก้นมหาสมุทรที่มืดสนิทยินดีต้อนรับสู่มหาสมุทรจักรวาลคืนนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในจุดที่ร้อนที่สุดและมืดที่สุดของมหาสมุทรที่น้ำร้อน400 องศาเซลเซียสแต่ไม่เดือดที่ปล่องควันดำพ่นแร่ธาตุที่เป็นพิษแต่กลับเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตและที่อาจเป็นคำตอบของคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชีวิตบนโลกเริ่มต้นที่ไหนมาดูกันว่าทำไมปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลถึงเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีวิตทั้งหมดและทำไมมันจึงเป็นกุญแจไปสู่การค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกลองนึกภาพดูนะคุณกำลังนั่งอยู่ในยานดำน้ำเล็กๆลึกลงไปใต้มหาสมุทรแปซิฟิก 2,500 เมตรรอบตัวคุณมืดสนิทไม่มีแสงเหลืออยู่เลยสักแสงเหมือนลอยอยู่ในอวกาศแต่แทนที่จะเป็นสุญญากาศคุณถูกล้อมรอบด้วยน้ำหนักมหาศาลความดัน 250 บรรยากาศกดทับทุกตารางเซนติเมตรของยานถ้ายานรั่วแม้แค่นิดเดียวน้ำจะพุ่งเข้ามาด้วยแรงที่ตัดเหล็กได้คุณมองออกไปนอกหน้าต่างกระจกหนา 12 เซนติเมตรไม่มีอะไรนอกจากความมืดแล้วจู่ๆคุณเห็นมันแสงสีส้มอมแดงริบหรี่จากก้นมหาสมุทรปล่องหินสีดำสูง 10 เมตรพ่นควันดำทะมึนขึ้นไปในน้ำเหมือนโรงงานที่ทำงานมาตั้งแต่โลกยังเด็กและรอบๆปล่องนั้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์สิ่งมีชีวิตที่อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาดวงอาทิตย์เลยแม้แต่น้อยนี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์มันคือก้นมหาสมุทรของเราและมันเพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่ถึง50 ปีก่อนปี 1977 นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกพึ่งพาดวงอาทิตย์ห่วงโซ่อาหารเริ่มจากพืชใช้แสงอาทิตย์สร้างอาหารสัตว์กินพืชสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กทุกอย่างเริ่มจากดวงอาทิตย์ถ้าดวงอาทิตย์ดับชีวิตทั้งหมดก็ตายนั่นคือสิ่งที่ทุกคนเชื่อแต่แล้วทีมนักธรณีวิทยาจาก Oregon State University ก็พบบางอย่างที่เปลี่ยนทุกอย่างพวกเขาส่งยานอัลวินลงไปที่สันเขาใต้มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกบริเวณหมู่เกาะกาลาปากอสเพื่อศึกษาการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกพวกเขาไม่ได้ไปหาสิ่งมีชีวิตพวกเขาไปดูหินแต่สิ่งที่พบทำให้โลกตะลึงรอยแยกบนพื้นมหาสมุทรพ่นน้ำร้อนจัดออกมาน้ำที่ร้อนกว่า 350 องศาเต็มไปด้วยแร่ธาตุและสารเคมีและรอบๆน้ำร้อนนั้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนหนอนท่อยักษ์สีแดงเลือดยาวกว่า 2 เมตรไม่มีปากไม่มีกระเพาะไม่มีทวารมันดูดซับสารเคมีผ่านร่างกายและปล่อยให้แบคทีเรียในตัวเปลี่ยนสารพิษเป็นพลังงานสิ่งมีชีวิตที่กินยาพิษเป็นอาหารอยู่ในที่ที่ไม่ควรมีชีวิตได้วันนั้นชีววิทยาเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะมันพิสูจน์ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องพึ่งดวงอาทิตย์แล้วปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลทำงานยังไงทำไมน้ำถึงร้อน 400 องศาแต่ไม่เดือดเรื่องนี้เริ่มจากเปลือกโลกของเราไม่ได้เป็นก้อนหินแข็งทื่อมันมีแกนกลางที่ร้อนเกือบเท่าผิวดวงอาทิตย์ประมาณ 5,400 องศา
ความร้อนมหาศาลนี้ดันแมกมาขึ้นมาใกล้ผิวโลก โดยเฉพาะตามรอยแยกของเปลือกโลกที่เรียกว่าสันเขากลางมหาสมุทร สันเขานี้ยาว 65,000 กิโลเมตร วนรอบโลกเหมือนรอยเย็บบนลูกเบสบอล มันคือรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกที่แยกตัวออกจากกันช้าๆ น้ำทะเลเย็นจัดไหลลงไปตามรอยแยก ลึกลงไปหลายกิโลเมตร เข้าใกล้แมกมาร้อนข้างล่าง น้ำถูกทำให้ร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนร้อนกว่า 400 องศา มันดูดซับแร่ธาตุจากหินรอบข้าง ทองแดง สังกะสี เหล็ก ซัลเฟอร์ และอีกมากมาย แล้วน้ำร้อนนี้ก็พุ่งกลับขึ้นมาสู่พื้นมหาสมุทร เหมือนน้ำพุที่ถูกต้มด้วยความร้อนจากแกนโลก แล้วทำไมน้ำ 400 องศาไม่เดือด เพราะความดันที่ความลึก 2,500 เมตร ความดัน 250 บรรยากาศกดน้ำไว้ไม่ให้กลายเป็นไอ เหมือนหม้อความดัน แต่ใหญ่เท่ามหาสมุทร เมื่อน้ำร้อนจัดนี้ปะทะกับน้ำทะเลเย็น 2 องศา แร่ธาตุที่ละลายอยู่ก็ตกตะกอนทันที กลายเป็นควันสีดำทึบ นี่คือที่มาของชื่อปล่องควันดำหรือ Black Smoker ปล่องหินที่เกิดจากแร่ธาตุตกตะกอนซ้อนทับกันเป็นเวลาหลายพันปี บางปล่องสูงเท่าตึก 6 ชั้นพ่นควันดำไม่หยุดเหมือนโรงงานที่ไม่มีวันปิด แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของปล่องน้ำพุร้อนไม่ใช่ตัวปล่อง มันคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆ มาพูดถึงตัวเด่นๆกัน เริ่มจากหนอนท่อยักษ์ Riftia pachyptila สิ่งมีชีวิตที่ทำให้โลกวิทยาศาสตร์ตกใจ มันยาวกว่า 2 เมตร ตัวสีขาว มีปลายสีแดงเลือดที่ยื่นออกมาเหมือนดอกไม้ ตัวแดงนั้นเต็มไปด้วยฮีโมโกลบิน สารเดียวกับที่ทำให้เลือดเราเป็นสีแดง แต่ฮีโมโกลบินของหนอนท่อยักษ์ไม่ได้ขนส่งออกซิเจนอย่างเดียว มันขนส่งไฮโดรเจนซัลไฟด์ก๊าซพิษที่ฆ่าคนได้เข้าไปให้แบคทีเรียภายในร่างกาย แบคทีเรียพวกนี้ทำสิ่งมหัศจรรย์ มันเปลี่ยนสารพิษเป็นน้ำตาลและพลังงาน กระบวนการนี้เรียกว่าเคมีสังเคราะห์หรือเคมีซินเทซิส ถ้าพืชใช้แสงอาทิตย์สร้างอาหาร แบคทีเรียพวกนี้ใช้สารเคมีจากโลกสร้างอาหาร มันคือกระจกสะท้อนของการสังเคราะห์แสง และหนอนท่อยักษ์เติบโตเร็วมาก มันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่เติบโตเร็วที่สุดเท่าที่เคยพบ ยาวขึ้นได้ถึง 85 เซนติเมตรต่อปี แต่หนอนท่อยักษ์ไม่ได้อยู่คนเดียว ลองมาดูเพื่อนบ้านของมัน กุ้งตาบอด Rimicaris exoculata ไม่มีดวงตาแบบที่เรารู้จัก แต่มีดวงตาพิเศษอยู่บนหลัง ที่ตรวจจับความร้อนจากปล่องน้ำพุร้อน มันตรวจจับรังสีอินฟราเรดจากปล่อง เหมือนงูเหลือมที่มองเห็นความร้อน แต่กุ้งพวกนี้วิวัฒนาการมาอย่างอิสระ ลึกใต้ทะเลที่ไม่เคยเห็นแสง ปูเยติคีวาฮีซุต้าตัวสีขาวแขนเต็มไปด้วยขนยาวเหมือนเยติ ขนเหล่านั้นไม่ใช่แค่ขน มันเป็นสวนเกษตรเล็กๆ แบคทีเรียเกาะอยู่บนขน แล้วปูเยติเก็บเกี่ยวมันเป็นอาหาร มันทำฟาร์มแบคทีเรียบนร่างกายตัวเอง หอยแมลงภู่ยักษ์บาติโมดิโอลัสขนาดใหญ่กว่าหอยแมลงภู่ที่เราเคยกิน 3-4 เท่า มีแบคทีเรียอาศัยอยู่ในเหงือก เปลี่ยนมีเทนและไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นอาหาร และที่น่าทึ่งที่สุด ปลาหมาป่าใต้ทะเลเตอร์มาเซสเซอร์เบรัสปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำร้อนรอบปล่อง ล่าเหยื่อในอุณหภูมิที่สิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ไม่ได้ ทั้งหมดนี้สร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบ โดยไม่ต้องพึ่งดวงอาทิตย์แม้แต่น้อย พลังงานทุกอย่างมาจากโลก จากความร้อนข้างใน แต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปล่องน้ำพุร้อนไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงนั้นตอนนี้ แต่คือสิ่งที่อาจเคยเกิดขึ้นที่นั่นเมื่อ 4,000 ล้านปีก่อน ชีวิตบนโลกเริ่มต้นที่ไหน นี่เป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงมานานกว่าศตวรรษ ชาร์ลส์ ดาร์วินเคยจินตนาการถึงบ่อน้ำอุ่นเล็กๆที่สารเคมีผสมกันจนเกิดสิ่งมีชีวิตแรก หลายคนเชื่อว่าชีวิตเริ่มที่ผิวน้ำในทะเลตื้นที่มีแสงอาทิตย์ แต่หลังจากค้นพบปล่องน้ำพุร้อนทฤษฎีใหม่ก็ขึ้น ในปี 1988 นักจุลชีววิทยากุนเตอร์ วักเตอร์สเฮาเซอร์เสนอว่าชีวิตอาจเริ่มต้นที่ผิวของแร่ไอรอนซัลไฟด์
ในปล่องน้ำพุร้อนทำไม เพราะปล่องน้ำพุร้อนมีทุกอย่างที่จำเป็น น้ำ พลังงาน สารเคมี แร่ธาตุที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา และสภาพแวดล้อมที่เสถียรนานนับพันล้านปี แต่มีปล่องน้ำพุร้อนอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจกว่า เรียกว่า alkaline vent หรือปล่องน้ำพุ alkaline ในปี 2000 นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ Lost City Hydrothermal Field กลางมหาสมุทรแอตแลนติก Lost City ไม่เหมือนปล่องควันดำ มันสวยงามอย่างน่าขนลุก หอคอยสีขาวงาช้างสูง 60 เมตร ทำจากแร่คาร์บอเนต ดูเหมือนปราสาทในเทพนิยาย น้ำที่พุ่งออกมาอุ่น ไม่ร้อนจัด แค่ 40-90 องศา เป็นด่างไม่ใช่กรด และเต็มไปด้วยไฮโดรเจนและมีเทน นักเคมีนิกเลนจาก University College London เสนอว่า ปล่องแบบนี้แหละคือจุดกำเนิดของชีวิต เพราะรูพรุนเล็กๆ ในหินของ Lost City ทำหน้าที่เหมือนเซลล์ดั้งเดิม น้ำอัลคาไลน์ข้างในรูพรุนกับน้ำทะเลเป็นกรดข้างนอก สร้างแบตเตอรี่ธรรมชาติ ความต่างของ pH นี้ให้พลังงานแก่ปฏิกิริยาเคมีที่สร้างโมเลกุลอินทรีย์ โมเลกุลที่ต่อมาจะกลายเป็น RNA กลายเป็น DNA กลายเป็นสิ่งมีชีวิต น่าสนใจมากที่เซลล์ของเราทุกเซลล์ยังทำงานด้วยหลักการเดียวกัน ไมโตคอนเดรียในร่างกายเราสร้างพลังงานจากความต่างของ pH เหมือนกับปล่องน้ำพุร้อนโบราณ ราวกับว่าร่างกายของเรายังจำบ้านเกิดของตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าชีวิตบนโลกเริ่มต้นที่ปล่องน้ำพุร้อนไม่ใช่จากดวงอาทิตย์ นั่นหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ ไม่จำเป็นต้องอยู่บนดาวเคราะห์ที่มีแสง มันต้องการแค่น้ำเหลว สารเคมีและพลังงานจากภายใน และอะไรบ้างในจักรวาลที่มีครบ ยูโรปา ดวงจันทร์ของดาวพฤหัส มหาสมุทรใต้น้ำแข็ง 15 กิโลเมตร แกนหินที่สัมผัสกับน้ำโดยตรง แรงไทดัลจากดาวพฤหัสสร้างความร้อน ข้อมูลจากกาลิเลโอบ่งชี้ว่าอาจมีปล่องน้ำพุร้อน เอนเซลาดัส ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ยานคัสซินีพบไฮโดรเจน ซิลิก้า และสารอินทรีย์ซับซ้อนในน้ำพุ สารพวกนี้เกิดจากปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์จาก University Heidelberg จำลองสภาพแวดล้อมของเอนเซลาดัสในห้องทดลอง แล้วพบว่ากรดอะมิโนสามารถก่อตัวขึ้นได้ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น กรดอะมิโนคืออิฐก่อสร้างของชีวิต แม้แต่ดวงจันทร์ที่เราไม่เคยนึกถึงอาจมีปล่องน้ำพุร้อน ไมมัส ดวงจันทร์เล็กๆของดาวเสาร์เพิ่งถูกค้นพบว่ามีมหาสมุทรใต้ผิว ทุกที่ที่มีน้ำเหลวกับหินร้อนมีโอกาสที่จะมีปล่องน้ำพุร้อน และทุกที่ที่มีปล่องน้ำพุร้อนมีโอกาสที่จะมีชีวิต ในกาแล็กซีทางช้างเผือกมีดาวเคราะห์นับแสนล้านดวง ดวงจันทร์อีกนับไม่ถ้วน กี่ดวงที่มีปล่องน้ำพุร้อนอยู่ในความมืด กี่แห่งในจักรวาลที่ตอนนี้มีแบคทีเรียเล็กๆกำลังเปลี่ยนสารเคมีเป็นพลังงาน เหมือนที่เคยเกิดขึ้นบนโลกเมื่อ 4,000 ล้านปีก่อน และนี่คือจุดที่เรื่องราวเชื่อมต่อกันอย่างน่าขนลุก ชีวิตบนโลกอาจเริ่มต้นในความมืดสนิทที่ก้นมหาสมุทร ไม่เคยเห็นแสง ไม่เคยรู้จักดวงอาทิตย์ เกิดขึ้นจากความร้อนข้างใน ดาวฤกษ์ก็เหมือนกัน ดาวทุกดวงเกิดในเนบิวลา เมฆฝุ่นและก๊าซที่มืดสนิท แสงผ่านไม่ได้ ความร้อนสะสมข้างใน จนวันหนึ่งมันจุดตัวเองและลุกโชน ชีวิตเกิดในที่มืด เติบโตจากความร้อนข้างในแล้วแผ่ออกไป ดาวฤกษ์ก็เกิดในที่มืด เติบโตจากความร้อนข้างในแล้วส่องสว่าง มันเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน ราวกับจักรวาลมีสูตรเดียวในการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ เริ่มจากความมืด เพิ่มความร้อน แล้วรอ บนโลก ชีวิตที่เริ่มในความมืดของปล่องน้ำพุร้อน ค่อยๆวิวัฒนาการ จนวันหนึ่ง สิ่งมีชีวิตบางตัว เรียนรู้ที่จะใช้แสงอาทิตย์ การสังเคราะห์แสงเกิดขึ้น โลกเปลี่ยนไปตลอดกาล ออกซิเจนเติมเต็มบรรยากาศ มหาสมุทรเปลี่ยนสี ท้องฟ้ากลายเป็นสีฟ้า
และสิ่งมีชีวิตก็ระเบิดออกไปเป็นรูปแบบนับล้าน จากแบคทีเรียเล็กๆในปล่องควันดำกลายเป็นปลากลายเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกลายเป็นไดโนเสาร์กลายเป็นเราทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกทุกต้นไม้ทุกตัวแมวทุกคนที่คุณรักอาจสืบเชื้อสายมาจากแบคทีเรียตัวเล็กๆที่กินสารพิษรอบปล่องควันดำในความมืดที่ก้นมหาสมุทรเราเกิดจากความมืดเหมือนดาวทุกดวงในจักรวาลแต่ปล่องน้ำพุร้อนไม่ได้สำคัญแค่กับอดีตมันสำคัญกับอนาคตด้วยในปี 2024 ทีมนักวิจัยจาก NASA Jet Propulsion Laboratory กำลังพัฒนาหุ่นยนต์ใต้น้ำที่จะสำรวจปล่องน้ำพุร้อนบนยูโรปาพวกเขาทดสอบมันที่ก้นมหาสมุทรบนโลกก่อนในปล่องน้ำพุร้อนจริงเพราะสภาพแวดล้อมคล้ายกันมากปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลโลกกลายเป็นห้องทดลองธรรมชาติสำหรับเตรียมตัวไปสำรวจมหาสมุทรต่างดาวและยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกปล่องน้ำพุร้อนอาจเป็นแหล่งทรัพยากรมหาศาลสำหรับมนุษย์แร่ธาตุที่ตกตะกอนรอบปล่องมีทองเงินทองแดงสังกะสีและแร่หายากที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือและรถไฟฟ้าบางบริษัทกำลังวางแผนขุดแร่จากก้นทะเลใกล้ปล่องน้ำพุร้อนแต่นั่นก็นำมาซึ่งคำถามใหญ่ถ้าเราทำลายปล่องน้ำพุร้อนเราอาจทำลายระบบนิเวศที่เก่าแก่ที่สุดบนโลกระบบนิเวศที่อาจเป็นต้นกำเนิดของเราเองลองคิดดูเราอาจกำลังจะทำลายบ้านเกิดของสิ่งมีชีวิตแรกบนโลกเพื่อเอาแร่มาทำแบตเตอรี่ปล่องน้ำพุร้อนแต่ละแห่งใช้เวลาหลายพันปีในการก่อตัวแต่เราทำลายมันได้ในไม่กี่ชั่วโมงและสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่อยู่รอบปล่องเราเพิ่งค้นพบมันยังไม่ทันเข้าใจมันเลยด้วยซ้ำอาจมียาต้านมะเร็งอาจมีเอนไซม์ที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมซ่อนอยู่ในตัวมันในมหาสมุทรลึกของโลกเรายังสำรวจไปได้ไม่ถึง 5% เราอาจกำลังทำลายสิ่งที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่และนี่คือสิ่งที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันปล่องน้ำพุร้อนบนโลกอาจเป็นต้นแบบของปล่องน้ำพุร้อนบนยูโรปาบนเอนเซลาดัสและบนดวงจันทร์อีกนับไม่ทั่วจักรวาลถ้าเราเข้าใจมันเราจะเข้าใจว่าชีวิตเริ่มต้นยังไงไม่ใช่แค่บนโลกแต่ทุกที่แต่ถ้าเราทำลายมันเราไม่ใช่แค่ทำลายหนอนท่อกับปูตาบอดเราทำลายห้องเรียนที่สอนเราเรื่องจุดกำเนิดชีวิตสูญเสียที่นี่คือสูญเสียที่นั่นถ้าเราทำลายปล่องน้ำพุร้อนบนโลกเราจะสูญเสียความรู้ที่จะช่วยให้เรารู้จักสิ่งมีชีวิตนอกโลกมหาสมุทรลึกของเราเชื่อมกับมหาสมุทรมืดมิดบนดวงจันทร์ต่างดาวด้วยกฎเดียวกันเคมีเดียวกันหลักการเดียวกันทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวคืนนี้ก่อนนอนลองนึกถึงก้นมหาสมุทรใต้เท้าคุณตอนนี้ลึกลงไปหลายกิโลเมตรใต้ผิวน้ำมีปล่องหินดำกำลังพ่นควันร้อนมีหนอนท่อยักษ์กำลังยืดตัวออกรับสารเคมีมีปูตาบอดกำลังคลานไปตามพื้นหินพวกมันไม่รู้ว่ามีเราอยู่ไม่รู้ว่ามีท้องฟ้าไม่รู้ว่ามีดวงอาทิตย์โลกทั้งใบของมันคือความมืดความร้อนและน้ำเมื่อ 4,000 ล้านปีก่อนบรรพบุรุษของเราก็เป็นแบบนั้นเซลล์เล็กๆเกาะอยู่ตามหินร้อนกินสารเคมีเป็นอาหารไม่รู้ว่าข้างบนมีอะไรแล้ววันหนึ่งสิ่งมีชีวิตบางตัวก็ลอยขึ้นค้นพบแสงค้นพบผิวน้ำค้นพบแผ่นดินค้นพบท้องฟ้าจากก้นมหาสมุทรสู่ผิวน้ำสู่บกสู่ท้องฟ้าสู่ดวงจันทร์สู่ดาวอังคารและสักวันสู่มหาสมุทรบนดาวอื่นสิ่งมีชีวิตที่เกิดในความมืดกำลังเดินทางกลับไปหาความมืดมหาสมุทรมืดมิดบนยูโรปาบนเอนเซลาดัสที่อาจมีชีวิตรออยู่เราจะส่งยานดำน้ำลงไปในมหาสมุทรต่างดาวเปิดไฟแล้วมองหาปล่องน้ำพุร้อนสิ่งที่เราเกิดมาเราจะหาบ้านเกิดของเราบนดาวอื่นถ้าเราพบปล่องน้ำพุร้อนบนยูโรปาและเห็นสิ่งมีชีวิตรอบมันจะเป็นวินาทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพราะเราพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก
แต่เพราะเรารู้ว่าความมืดไม่ได้ว่างเปล่า ทุกที่ที่มีความร้อน มีน้ำและมีเวลา ชีวิตจะหาทางเกิดขึ้น และถ้าเป็นเช่นนั้น จักรวาลไม่ได้มืดอย่างที่เราคิด มันเต็มไปด้วยชีวิตที่ซ่อนอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็น ชีวิตไม่ได้ต้องการดวงอาทิตย์ มันต้องการแค่ความร้อนจากข้างใน และจักรวาลเต็มไปด้วยความร้อน ปล่องน้ำพุร้อนไม่ใช่แค่โรงงานเคมีใต้ทะเล มันคือจุดกำเนิดของเราทุกคน มันคือหลักฐานว่าชีวิตไม่ยอมแพ้ แม้ในที่ที่มืดที่สุด ร้อนที่สุด เป็นพิษที่สุด ชีวิตก็หาทางเกิดขึ้น และเจริญงอกงาม และถ้ามันเกิดขึ้นได้ที่นี่ มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เปิดกระดิ่ง เจอกันทุกสัปดาห์ EP หน้าเราจะพาไปรู้จักแกนิมีดดวงจันทร์ที่ใหญ่กว่าดาวพุธ ที่อาจมีมหาสมุทรซ้อนกัน10 ชั้น เหมือนหัวหอมยักษ์แห่งน้ำ และสิ่งมีชีวิตในชั้นบนกับชั้นล่าง อาจไม่เคยรู้จักกันเลย สวัสดีครับ